เขาไม่ได้แค่ร้องเพลงแต่เขาสร้างยุคสมัยเขาไม่ได้แค่เต้นแต่เขากำหนดนิยามใหม่ของทุกท่วงท่าเขาไม่ได้แค่สร้างมิวสิกวิดีโอแต่เขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นงานศิลปะระดับโลกและในช่วงเวลาไม่กี่ปีศิลปินคนหนึ่งกำลังเปลี่ยน pop culture ทั้งโลกให้หมุนรอบตัวเขาไมเคิล แจ็กสันจากดาวเด่นวัยเด็กสู่ราชาผู้เดียวดายบนบัลลังก์โลกตอนที่ 2จากเด็กชายมหัศจรรย์ที่เคยถูกควบคุมทุกย่างก้าวถึงเวลาแล้วที่เขาจะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัยว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในโลกที่ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับศิลปินอย่างเขาอัลบั้ม Off the Wall ที่ปล่อยในปี 1979 คือการประกาศศักดาครั้งสำคัญโลกเริ่มมองเขาไม่ใช่เพียงเด็กมหัศจรรย์จากแจ็คสัน 5 แต่เป็นศิลปินที่มีวิสัยทัศน์ของตัวเองด้วยการผสมผสานฟังก์ดิสโก้ป๊อปและโซล Off the Wall กลายเป็นความสำเร็จระดับโลกและคว้า2 American Music Awards และ1 Grammy มาครอบครองอย่างสง่างามแต่ไม่มีสิ่งใดจะเทียบได้กับปรากฏการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 1982 โลกก็ได้พบกับ Thriller นี่ไม่ใช่อัลบั้มแต่มันคือมิติใหม่แห่ง Pop Culture Thriller คืออัลบั้มที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดทำลายทุกสถิติขึ้นเป็นอัลบั้มเพลงที่ขายดีที่สุดตลอดกาลโดยยอดขายกว่า70 ล้านชุดทั่วโลก Thriller ได้เปลี่ยนมิวสิกวิดีโอจากแค่เครื่องมือโปรโมทให้กลายเป็นงานศิลปะชั้นสูงด้วยงบประมาณการสร้างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนฉากเต้นกับซอมบี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปและเพลงอย่าง Billie Jean ที่มาพร้อมกับสุดยอดท่าเต้น Moonwalk หรือ Beat It ที่รวมแก๊งสเตอร์2 กลุ่มมาเต้นพร้อมกันอย่างไม่น่าเชื่อทั้งหมดนี้คือการปฏิวัติเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับมิวสิกวิดีโอและวงการบันเทิงทั้งโลกไมเคิล แจ็กสันไม่ได้เป็นเพียงศิลปินเขาคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาทำลายกำแพงเชื้อชาติด้วยบทเพลงของเขาสารต่อเจตนารมณ์ของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์และกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงผู้คนจากทุกมุมโลกไว้ด้วยกันไม่ใช่แค่ดนตรีแฟชั่นอันเป็นเอกลักษณ์ทั้งถุงมือรองเท้าแจ็คเก็ตและท่าเต้นที่เป็นอมตะล้วนกลายเป็นที่เรียนแบบด้วยอิทธิพลที่ไม่เคยมีศิลปินคนไหนทำได้มาก่อนสื่อทั่วโลกและแฟนเพลงนับล้านจึงได้พร้อมใจกันมอบตำแหน่งใหม่ให้กับเขา The King of Pop แต่ท่ามกลางความสำเร็จท่ามกลางเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือนับล้านเบื้องหลังเวทีอันยิ่งใหญ่และแสงสปอตไลท์อันเจิดจ้าบางสิ่งกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นภายในตัวเขาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทำให้ไมเคิลค่อยๆห่างไกลจากโลกภายนอกและดำดิ่งสู่โลกที่เขาสร้างขึ้นมาเองโลกได้มอบทุกสิ่งที่เงินจะซื้อได้อำนาจที่ศิลปินควรจะมีชื่อเสียงที่ไปไกลทั่วโลกแต่ในขณะเดียวกันโลกก็เริ่มมอบบางสิ่งที่ไม่คาดคิดให้กับ King of Pop คนนี้คำถามข่าวลือและความโดดเดี่ยวทั้งหมดนี้คือราคาที่เขาต้องจ่ายเพื่อแลกกับบัลลังก์แห่งดนตรีในท้ายที่สุดความสำเร็จจะกลายเป็นทั้งมงกุฎและกรงขังให้กับเขาหรือไม่นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่และจุดสิ้นสุดของความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เขาอาจจะไม่เคยคาดคิด